Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. เ
ต่อไปครับนี่คือการกระโดดสูง3 เมตรครับผมเพื่อเป็นการหนีอันตรายกดได้ใจสัตว์เลิกอยู่ไม่ถึง